บ้านศิลปะลิตเติ้ลสคูล
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและส่งต่อคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอสอนใหม่ๆในครั้งถัดไปนะครับ